ผ่านไอคอนสยามแล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับนั่งเรือผ่านไอคอนสยามบรรยากาศตอนนี้เป็นไงบรรยากาศดีค่ะกำลังตรงริมนี่ครับแหมนั่งกินข้าวท่ามกลางไฟโรแมนติกใช่ไหมเป็นไงบ้างสวยป่ะ